รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะส่วนเธอที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองรู้เรื่องเข้ามาอยู่บนเตียงกับนัทนะคะก็คือเคยบอกแฟนว่าแบบถ้างานอย่างนั้นไม่เวอร์ไม่ต้องมาขอแล้วนางก็เลยบอกกับหนูว่าเราแต่งกันเองหรือแต่งให้คนดูหนูชอบก็เลยแบบดำแดงไทยบ้านแบบเงือกที่ใครเล็กน้อยไม่ต้องเล็กน้อยเยอะแล้วนางก็บอกว่าขอมีอย่างครั้งสุดท้ายได้ไหมนี่ภาพลักษณ์กูเสียบ้างเลยมารายการเนี้ยWelcome to this episode of Bad Bitch and Beyond นะคะ Our special guest today เป็นคนที่แซ่บสวยและรวยมากๆเลยนะคะเรามาดูนะคะว่าแขกวันนี้เป็นใครค่ะสวัสดีค่ะโอ้คอนนิจิวะนิสามณีนะคะคอนนิจิวะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยที่มาบอกเลยบอกว่ายูนี่คือเป็นไอดอลของหลายๆคนมากๆเลยตอนนี้ทำอะไรอยู่อาชีพบางอาชีพพูดออกอากาศไม่ได้เอาง่ายๆเลยก็คือเป็นนักสลัดแปลงนะคะเป็น beauty blogger นะคะเพจแต่งหน้าแล้วก็มีธุรกิจ cosmetic ของตัวเองธุรกิจอาหารเสริมของตัวเองด้วยร้านเสื้อผ้าด้วยเราเจอกันยังไงจำได้หรือเปล่าจำได้นานมากนัดเจอกับพี่ปันครั้งแรกตอนไปถ่ายนิตยสารลิปเมื่อก่อนดิฉันก็เป็นนางแบบนะคะรับงานอาชีพนางแบบหลังจากรู้จักหมูกระทะคุณเปิ้ลปุ๊บไม่มีใครจ้างกูเป็นนางแบบอีกเลยใช่ไหมเราเจอกันครั้งแรกตอนนั้นไหมถูกต้องนัดเจอพี่ปันครั้งแรกพี่ปันแต่งแบรนด์ชายครึ่งหญิงครึ่งอะเราไม่เข้าใจเลยว่าแบบไม่เคยเห็นหรอเมืองไทยมีเยอะแยะจะตายเมื่อก่อนหนูเป็นแบบนางงามเดินสายจ๋าแบบว่าความคิดเราคือกระเทยคือคนที่ทำนมแปลงเพศแต่งหน้าแต่งตัวสวยงามไม่เข้าใจการลบคิ้วการแบบแต่งชายครึ่งหญิงครึ่งแล้วก็แบบว่าเราก็เห็นแต่แบบบนเวทีทิฟฟานี่หนึ่งโชว์จบแต่เนี้ยมาอยู่ใกล้ๆเราแล้วเขาก็แบบเย็นปันเอเนอร์จี้คุณผู้ชมเข้าใจปะเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อก่อนนั้นเรียบร้อยมากนะคือแบบเรากลัวเราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนมากเขาจะกลัวแล้วไม่รู้ว่าแรปปิ้งคืออะไรด้วยแล้วแต่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแปลกใช่กลายเป็นว่าแต่วันนั้นพอเจอพี่ปันหลังจากนั้นมาเนี่ยไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็คือเป็นคนชอบแต่งแดรกมากนัทเนี่ยเป็น example อย่างนึงที่สำคัญที่สุดอยากให้คนดูรู้เลยว่าเป็นtrans ที่สามารถทำ drag ได้คนหลายๆคนคิดว่าเป็น drag ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นคือมันเริ่มจากการที่หนูอะแต่งสบัดแปลงเยอะมากคือปีนึงมี365วันใช่ปะคะให้ทายว่าหนูแต่งไปกี่ลุคมันไม่น่าจะเกิน310ป่ะแม่จะเกินได้กันละหนูแต่งไปทั้งหมด310ลุคไม่นับลุค everyday นะคะมากกว่าวันเว้นวันใช่จนเราเริ่มตันกับการแบบแต่งฟอแต่งเกาหลีแต่งผิวสีแต่งไก่ได้ป่ะเราเริ่มแต่งแฟนซีแต่งคอสเพลย์แล้วจนนั้นมาเจอกับสิ่งที่เรียกว่าแต่งแดรกโอ้โหมาเลยอีก10 ปีกูก็ยังแต่งไปได้เรื่อยๆคือรู้สึกว่าเปิดประตูใหม่เข้าไปมันเปิดประตูใหม่แล้วมันก็แบบไปได้อีกยาวมากกับการแต่งแดรกไม่คนนี้เนี่ยนะวันเปิดตัวของ Drag Race หรือแบบงานหลายๆงานที่มี Drag Queen รวมตัวกันนะคนนี้นี่แรงกว่า Drag Queen หลายๆคนนะคะคือเอามากลุคล่าสุดคือลุคที่แต่งกับพี่ปุยเห็นแล้วที่แบบเริ่มเต็มหน้าใช่โอ๊ยตอนแรกจำไม่ได้เพราะธรรมดาจะแบบมีภาพในหัวว่าอันนี้หัวก็ลาแล้วคือแบบเลื่อมเต็มแบบเลื่อมใสเลยอ่ะคือพอพี่ปุยติดต่อมาเดี๋ยวภาพขึ้นตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมพี่ปุยติดต่อมาบอกว่าอยากให้หนูเอาไปแต่งในนิทรรศการแดรกแล้วเขาบอกพี่ปุยหนูไม่ใช่สายแดรกจ๋าเราก็กลัวว่าเราจะแบบดูดรอปไหมทีนี้เราก็เลยปรึกษากับทีมกันว่าแบบฉันต้องเปลี่ยนตัวเองไปเลยก็เลยเริ่มทำหัวโล้นก่อนหัวโล้นอย่างเดียวมันยังไม่สะใจลงผิวด้วยเมคอัพธรรมดามันทั่วไปเอาเรื่องติดเป็นสีผิวติดเป็นสีตาติดโชคดีที่ทีมงานมันหลายคนก็เลยอยู่ที่3 ชั่วโมงกว่าแต่ถ้านั่งติดคนเดียวคือพี่ปุ้ยบอกว่ามึงไม่ต้องมานานมากลุคนี้ก็เป็นหนึ่งในลุคที่ชอบอีกลุคหนึ่งก็จะเป็นลุคที่แต่เป็นนายกตู่คือวันนั้นมันเครียดกันแบบมันเลือกตั้งนายกมันแบบว่าไปคูหานั่นนู่นนี่แล้วก็แบบไม่มีอะไรให้เราดูเลยนอกจากการนับคะแนนกูก็เลยแบบแต่งเป็นนายกเลยแต่ก็สนุกเพราะว่าหนูไม่เคยแต่งเป็นผู้ชายแล้วเป็นคนแก่ด้วยแล้วก็จะเป็นการแต่งแบบแต่เป็นผู้สูงวัยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราปกติเราจะแต่งออกแนวเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยในเมื่อรายการเราชื่อ Bad Bitch and Beyond เราควรที่จะไปที่เตียงกันนะครับเราจะเย่ๆกันแล้วหรอแม่พร้อมมาอยู่บนเตียงกับนัทนะคะเอามาก่อน
ตอนนี้เขาใครอยู่หรือเปล่า พบค่ะหนุ่มปริศนาคนหนึ่งคนเนี่ยว่า20พี่20ใช่ไหม พี่20เธอแบบลึกลับกับผู้ชายคนนี้มากคบกันมากี่ปีแล้ว ปีนี้เข้าปีที่6แล้วค่ะ นานมาก เป็น6ปีที่แบบรักๆเลิกๆนะ จริงเหรอ คบเลิกหนูก็มีไปทองนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยต้อง3 ปีหลังวันนี้ก็คือยาวๆไอ้คือถามจริงว่านี่คือท่านั่งคนปกติเหรอ ตอนนี้ก็เป็นคิวขึ้นเลยเนี่ย ตอนแรกกะว่าท่าโพสได้จะอย่างเงี้ยตอนเนี้ยแบบชาวบ้านนั่งอย่างนี้ดีกว่านั่งแล้วตะคิวขึ้นครึ่งหนึ่งไงโอเคมาว่าตรงคนนี้ก็คือซีเรียสแล้วแผนเรื่องการแต่งงานไหมเคยได้คุยบ้างไหมได้คิดบ้างไหมอยากให้นั่งมานั่งฟังมานั่งดูคือเคยคุยเพราะเราก็แบบอยากมีงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วความที่หนูเป็นคนเวอร์หนูรู้สึกว่ามันต้องเวอร์มันต้องพร้อมก็คือเคยบอกแฟนว่าแบบถ้างานแต่งงานไม่เวอร์ไม่ต้องมาขอแล้วนางก็เลยย้อนกลับมาหนูว่าเราแต่งกันเองหรือแต่งให้คนดูให้คนในไอจีดูจ้ะฉันต้องการ IG Story นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากเวลาเพื่อนฉันมางานฉันรู้เพื่อนฉันเป็นคนแปลกถ้างานไม่เลิศเดี๋ยวมันเมากูต้องโดนด่ามันต้องโดนด่าคนมาคนต้องบอกหูยนี่จุ้งมากสวยมากอะไรอย่างเงี้ยต้องที่สุดแล้วมีธีมในหัวป่ะเคยบอกว่าต้องมีน้ำแข็งสลักอยู่หน้างานเป็นรูปเปลือยของฉันแล้วเธอก็แบบให้ฉันเหยียบอยู่ข้างล่างแล้วก็แบบว่าชุดแต่งงานฉันจะต้องโป๊มากเพราะฉันแต่งตัวจัดอยู่แล้วต้องการมีรูปปังๆลงใน IG Facebook แล้วก็ได้คลิปที่มันแตะล้านวิวก็เลยแต่งงานล้านวิวแน่นอนถ้าถามว่าหนูแต่งงานเพราะว่าอยากให้ผู้ชายยืนยันว่ารักหนูไหมอ่ะหนูว่าไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าทุกวันนี้หนูเชื่อว่าเขารักหนูมากถูก6 ปีแล้วอ่ะสวยปะธรรมดาสเปคของเธอเป็นคนยังไงหนูชอบผู้ชายแบบดำแดงไทยบ้านเงือกที่ใครเล็กน้อยไม่ต้องเล็กน้อยเยอะหนูรู้สึกว่าเป็นพวกแบบใช้แรงงานกรรมกราอะไรอย่างเงี้ยเพราะในวันที่เราอ่ะเป็นคนที่เราซอฟต์กับตัวเล็กเราบอกบางแล้วเราชอบผัวที่แบบมันแบบมันความเป็นชายอ่ะความเป็นชายความอะไรอย่างเงี้ยแต่ผัวที่ได้มันคือแบบอ้วนๆกำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่อธิบายมานี่คือแบบไม่ตรงเลยไม่ตรงเลยแต่ถามว่าทุกวันนี้ก็ยืนยันว่าสเปคก็จะยังเป็นแบบนี้แหละจริงเหรอสเปคของฉันอ่ะคือชอบผู้ชายแบบตีอินเตอร์มีกล้ามเยอะใหญ่ๆแบบอวบเล็กน้อยผัวที่มีตอนนี้คือตัวดำลีนมากๆคือแบบตรงข้ามมากหัวนมนี่เหมือนกับขนมครกไหมคือแบบตัวดำมากแต่น่ารักมากบางทีสเปคเราตั้งไว้เราชอบแหละแต่ของที่เราได้มาอาจจะเหมาะกับเรามากกว่ากินเป็นนานๆอร่อยกว่าด้วยซ้ำเรื่องสเปคไปแล้วถ้าเกิดสิ่งที่เราชอบบนเตียงเนี่ยที่ชอบบนตัวผู้ชายคืออะไรกลิ่นเฟเวอร์ของเราผู้ชายคือมองบลังขวดสีเงินมองบลังยามองที่ผมจบไปน่าจะอยากดมแล้วแข็งเลยจริงวะนี่ก็คือยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านถึงแม้จะสวยเหมือนผ่านแล้วมากินฟิโลเน่ละมุนแน่อินนิดนึงอินแบบรุนแรงหนูว่าเรื่องกลิ่นเป็นเรื่องที่หนูซีเรียสมากอย่างแรกก่อน2คือเรื่องของขนจริงเหรอทำไมขนอะไรยังไงเป็นคนชอบผู้ชายที่กลิ่นแบบอย่างที่เราบอกไปเราก็คือต้องฉีดน้ำหอมน่าจะว่าผู้ชายที่ฉีดน้ำหอมคือผู้ชายที่อยู่กับนั้นได้เลยดูแลตัวเองเพราะรู้สึกแบบต่อให้มึงไม่มีกลิ่นตัวมึงต้องฉีดน้ำหอมนั่นคือการแบบดูแลตัวเองอันดับแรก2คือเรื่องของขนหนูรู้สึกว่าผู้ชายที่มีขนคือผู้ชายที่แบบมีเซ็กแอพเพียลจริงเหรอตรงไหนได้ทุกตรงเหรอแม่นึกออกปะจะเครารักแร้ขนหน้าอกขนหัวนมต้องมีขนหน้าแข้งต้องมีใช่ไหมหนูว่ามันต้องมีมันโล่งไปหมดเลยมันดูเป็นมีความแบบเฟมินีนไปหน่อยฉันกับเป็นตรงข้ามฉันชอบผู้ชายที่ไม่มีขนดีแล้วแหละเราจะได้ไม่แย่งกันเพราะฉะนั้นหนูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายแท้ก่อนเพราะเขาจะเข้ามาในมุมมองที่เขาเข้าใจว่าเราแปลงเพศแล้วด้วยโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดถ้าไม่นับสมัยเรียนนะเพราะสมัยเรียนคือเราหัวโปกตั้งแต่นั้นผมยาวมาคือทุกคนก็จะเข้ามาด้วยความที่เข้าใจว่าเราแปลงเพศแล้วคือรู้แหละว่าเราเป็นกระเทยเพราะว่าแบบนับเป็นคนที่อายมองด้วยจริตการแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขารู้กินอะไรเนื้อยาวเกินความเป็นผู้หญิงนิดนึงเขาก็จะแบบทำใจแล้วแหละเฮ้ยกูชอบกระเทยกูชอบคนนี้แหละแต่ว่าคิดว่าแปลงเพศแล้วแหละรับได้เปิดมาปุ๊บชดาวันนี้แฉผัวมาครั้งแรกที่จะแบบว่าเย่ๆมารุโกะกันเปิดมาคือเราก็เข้าใจว่าเราไม่เคยปิดบังผัวก็เข้าใจตลอดว่ามึงคงแปลงเพศแล้วแหละดูจากทรงแต่ไม่ได้คุยกันว่าไม่ได้คุยเลิศเปิดมาปุ๊บคนเรามันเล้าโลมกันมันก็ต้องแบบอันนี้ต้องแยกก่อนนะคะตอนนั้นเชื่อว่าแฟนรายการพี่ปันน่าจะเข้าใจคนนี้ไม่แปลงเพศมีสิทธิ์ที่จะมีการแข่งตัวต่อให้เขาแต่งหญิงนึกออกปะเพราะถ้าเป็นคนชาวบ้านทั่วไป
ทำไมพี่แข็งนะคะทำไมพี่ต้องเสร็จอุ้ยพี่น่าเกลียดจังเลยพี่เป็นกระเทยพี่เสร็จได้หรออะไรอย่างเงี้ยแบบ ทำไมไม่เสร็จอ่ะไม่นะของฉันรู้สึกว่าทุกคนควรเสร็จค่ะใช่หนูคิดว่าเซ็กส์คือต้องเสร็จทั้งคู่ขอบคุณค่ะเชียร์ค่ะโอ้ยทีนี้เราเปิดมาปุ๊บมันก็แบบว่าเรามีอารมณ์มันก็แบบฟูขึ้นมาปุ๊บหัวช็อกมากแต่ในวันที่หัวอยากไว้หน้าเราพี่ลืมถุงยาแต่พี่ลงไปเอาแป๊บแล้วโอเคปุ๊บหายไปนานมากหายไปไหนวะจนแบบกูบอกอารมณ์แล้วเดินลงไปเอ้าผัวในห้องน้ำบวมนางช็อกอ้วกเลยเหรอคือนางช็อกนางเหมือนกับแบบว่าสั่งเสื้อผ้าจากเว็บจีนมาถึงปุ๊บแบบเศษถุงพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเธอเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูจะเรียกเขาว่าพี่เนาะพี่เป็นอะไรคะก็แบบเอาจริงพี่รับไม่ได้พี่ช็อกพี่ไม่รู้ว่าแบบเรายังไม่แปลงเพศแล้วคือนางก็แบบตะลึงกับการที่แบบหน้านมผมเนอะปะแล้วไปอยู่ๆแบบเซอร์ไพรส์มีอะไรแถมอะไรเงี้ยนางบอกนางไม่รู้นางทำยังไงเราบอกไม่เป็นไรมานี่เอาใหม่เรามาเริ่มกันใหม่สิเตียเราก็เลยแบบบิวใหม่แล้วก็แบบก็ไปตามนั้นอะไรเงี้ยแต่นางก็จะแรกๆนางจะไม่กล้ามองนางจะงงแต่ว่าหลังๆหนูรู้สึกว่าช่วงแรกเราเข้าใจว่าเขาต้องปรับตัวแต่พอหลังๆเราเริ่มรู้สึกว่าเซ็กซ์เป็นอะไรที่ต้องวินเพราะเมื่อไหร่ที่เขาวินอยู่ฝ่ายเดียวแล้วแบบเราก็ไม่แฟร์เราอารมณ์ค้างเราต้องแบบไปตามแต่งทีหลังไม่ถูกต้องแล้วนึกออกปะก็เลยเริ่มอธิบายเขาฟังว่าต่อให้หนูแต่งหญิงหนูก็ต้องเสร็จเหมือนกับว่าถ้าพี่มีอะไรกับผู้หญิงต้องเสร็จไหมคะเขาบอกผู้หญิงก็ต้องเสร็จแล้วดังนั้นเนี่ยไม่ว่าหนูจะวิธีไหนอ่ะมันก็คือแค่ให้หนูเสร็จหรือเปล่าก็เลยต้องมีการปรับความเข้าใจเพราะเขาเป็นแบบผู้ชายไงเขาก็เลยว่าจูนกันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เพื่อให้เราเสร็จดีจังใช่เพราะหนูไม่ใช่กระเทยที่เป็นแบบว่านอนอยู่เฉยๆโดนเย่ๆแล้วแบบเห็นผู้ชายแบบฟินปุ๊บแล้วเนาะต้องเสร็จก่อนต้องเสร็จด้วยกันหรืออะไรก็ตามใช่จริงแต่บอกเลยว่าแบบในวงกระเทยเขาบอกตอนนี้เดี๋ยวนี้กับแบบฝรั่งชอบแบบอินเทรนด์มากหนูไม่ค่อยมีประสบการณ์กับฝรั่งแต่หนูว่ากับผู้ชายที่ผ่านมาก็ไม่ได้ซีเรียสนะจริงเหรอขึ้นอยู่กับการนำเสนอไหมยังไง represent ของเรายังไงไม่เวลาไปอยู่ในคลับอ่ะบอกผู้ชายก่อนเลยว่าฉันเป็นกระเทยหนูว่าไม่ต้องบอกเขาก็รู้บางคนถ้าเขาอยู่กับเพื่อนเยอะเขาอาจจะอายแล้วอยู่ด้วยกัน2คนปุ๊บอ่ะมันไหลไปตามธรรมชาติได้ตามฮอร์โมนคือถ้าเกิดจะพูดเรื่องประสบการณ์ของปันอ่ะมันต้องมีเทียนหอมต้องมีเพลงแอร์อุณหภูมิ22องศาพอดีก่อนที่ฉันจะพร้อมที่จะร่วมเพศอ่ะโอ้ยบรรยากาศกลิ่นบิวทุกอย่างดีโอเคค่ะนั่นก็ระดับหนึ่งแต่หนูเพิ่งค้นพบว่าอะไรที่มันแบบทำให้เซ็กซ์มันสนุกสุดๆหรือว่าคือหลังจากเพิ่งทะเลาะกันโอ้อันนี้คือมีประสบการณ์แล้วมาแล้วไม่ออกอย่างเข้าใจเวลาแบบอยากวางแก้วแบบเด็ดหยุดนะมึงหยุดนั่นจะพักนึงแบบเข้าใจแล้วมันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีความแบบรุนแรงได้มากกว่าเดิมชอบมากเวลาเพิ่งทะเลาะหัวเสร็จแล้วมันจะมีความแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไม่แต่มันเป็นโมเมนต์ที่เหมือนกับจะทะเลาะอาจจะเลิกกันแล้วอาจจะเลิกกันแล้วแล้วแบบกลับมาดีกันดีๆมันก็แบบอุ้ยมึงจะกลับบ้านใช่ไหมอย่างเงี้ยเคยมีครั้งนึงที่แบบสุดๆเลยคือเราตอนนี้ตกลงว่าจะเลิกกันเราจะเลิกกันแล้วเราบอกว่าขอมีครั้งสุดท้ายได้ไหมนี่ภาพลักษณ์กูเสียบ้างเลยมารายการเนี้ยเป็นแบบฟีลแบบครั้งสุดท้ายแล้วว่าให้สุดพรุ่งนี้ก็เอาอีกหรือเอาอีกเดี๋ยวบอกจะเลิกกันเห็นแล้วที่สุดไม่ได้เลิกกันตอนนี้ไม่เล่นเกมให้เลือกระหว่าง2อย่างแบบเร็วๆครับตินาหรือมาชากาก้าหรือบิยอนเซ่กาก้าอัญชลีหรือนาเรียพีแคมเป็นใครอยากเป็นฉันป้าตือหรือพี่ลูกเกดปอยติชดาหรือโยชิปอยค่ะชมพู่หรืออ้ำอารยาไม่ใช่ชมพู่หรืออ้ำชมพู่แบงค์นิติหรือพี่20แบงค์ค่ะที่สุดแบงค์คือที่สุดของตอนนี้ฉันเห็นตอนนั้นต่อตอนนี้นางซ้อมอ่ะเธอใช่ไหมที่แคปรูปฉันแคปไปเยอะมากได้มากขึ้นได้ใช่ไหมเลิศ1-10คิดว่าตัวเองเป็นบิชมากน้อยขนาดไหนถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ยหนูว่าแบบแค่แบบ3-4แต่ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนสมัยเรียนหนูให้เต็ม10เพราะอะไร Mean Girl ไม่ตีคนด้วยตัวเองแต่ให้คนอื่นไปตีแทนแต่ว่าเป็นคนที่บิชแบบถ้าเจอตัวเองในอดีตจะย้อนไปแล้วจะไปตบในชีวิตนี้หนูทำให้เพื่อนลาออกจากโรงเรียนอ่ะเกิน3คนยังไงแบบอนาคตเพื่อนไป3คนจริงตอนนี้คุยกับเขายังไม่ได้คุยติดต่อไม่ได้พยายามติดต่อแล้วด้วยเข้าตัวนี้สนุกนะคะแต่ว่าโมเมนต์จริงๆไม่ดีรู้สึกว่าแบบเมื่อก่อนรู้สึกตัวเองมากแบบเราอินกับการที่แบบสวยแล้วมันต้องร้ายมันต้องเลวด้วยแบบคนที่แบบว่าตามฉบับตัวร้ายช่องที่แบบอาจารย์คะหนูดูแลเพื่อนให้
เนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วความที่เราเคยมากมาก่อนทุกวันนี้ก็เลยพยายามที่จะแบบอะไรที่มันเป็น charity เพื่อสังคมทำหมดเพื่อทดแทนบาปในใจแล้วรู้สึกว่าคนยังคิดว่าเราบิดอยู่ไหมในช่วงเวลานี้ปัจจุบันถ้าในช่อง YouTube หนูหรือในอะไรเงี้ยหนูจะดูเป็นคนดีมากคอนเทนต์ที่เราทำนำเสนอเงี้ยจะไม่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับการแกล้งการแบบเบียดเบียนคนอื่นเลยไม่มีเลยแต่ตัวจริงคือเป็นคนนะคะครั้งสุดท้ายที่วีนปิดแตกคืออะไรยังไงเมื่อวานวีวิทูมาสายแต่ว่าไม่ได้วีนหนักส่วนใหญ่จะวีนแบบวีนเรื่องที่บอกว่าเวลาเราวางแผนไว้ว่าเราจะทำงานแบบนี้แล้วมันไม่ได้ดั่งใจหรืออะไรเงี้ยก็จะวีนแล้วก่อนหน้านั้นมีอะไรที่แบบวีนที่จำได้มาบอกมันต้องอย่างนี้หนูเป็นคนที่แบบอันนี้ไม่ได้ดัดจริตนะอะไรที่มันไม่ดีปุ๊บจะ delete ออกเลยแล้วจะไม่จำจะไม่ลือจะไม่เก็บมากลายเป็นแบบว่าสามารถบอกตัวเองว่าให้แบบไม่ต้องจำอันนี้เราก็จำไม่ได้อย่างเวลาทะเลาะกับผัวหรืออะไรเงี้ยเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องผัวเงี้ยจะจำไม่ได้เลยเพราะว่าจะบอกตัวเองว่าไม่ต้องจำแล้วมันไม่ดีเรื่องที่แบบเคยทะเลาะกันจะไม่มีเก็บมาขุดมาอะไรเลยดีมากอย่างเราเป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยมากๆอยากจะรู้ว่าแบบมี process skin care อะไรที่ดูแลตัวเองบ้างไหมล้างหน้ายังไงใช้ผลิตภัณฑ์อะไรหน้าถึงแบบโอเคหนูเป็นพวกแบบว่าบ้าขั้นตอนหนูต้องแบบว่าล้างหน้าทำความสะอาดผิวทั้งหมด12 ขั้นตอนตามแบบฉบับสาวญี่ปุ่นฉัน4ขั้นตอนเยอะเลยใช่12ถึง12เล่ามาโอ้มันก็จะเป็นการแบบว่าวนด้วยตัวแบบเนื้อบรามก่อนด้วยตัวไมเซล่า2สูตรที่หนูชอบออยเฉพาะจุดออยตัวที่เป็นน้ำมันชุบออยเพียวอีกโฟมล้างหน้าพรีโฟมตัว after อาบน้ำเช็ดโทนเนอร์ทาน้ำตบ2ตัวทาตัวแบบเซรั่มจริงเป็นคนซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยทาเซรั่มเสร็จทาตัวเนื้อครีมทาตัวไอครีมแล้วก็แบบมีเซตสเปรย์ปิดอะไรอย่างเงี้ยเซตสเปรย์ด้วยชอบมากเราจะบ้าเหรอบอกเลยว่าขั้นตอนเดียวก็จบแล้วด้วยSOS ไฮยาลูรอน3โมเลกุลดีมากๆทำให้ผิวชุ่มชื้นค่ะเพราะว่าซึมลงผิวได้ตั้ง5ชั้นนะคะขายที่ไทย Made in Japan แต่ขายที่ไทยเท่านั้นจ้าตกใจมากเหมือนเล็กนิดเดียวเปล่าตกใจที่ต่อเล็กขนาดนี้เราถือได้ซื้อได้ที่ไหนแม่ซื้อได้ที่ 7-Eleven ราคา199 บาทค่ะขอบคุณ SOS ค่ะ SOS เฮ้ยดีใจตัวเด็กนะคะอยากรู้ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราจากโลกนี้ไปอยากให้คนจำเราว่าเราเป็นคนยังไงตุยไปแล้วถ้าไปเลยนะยังนึกไม่ออกแต่ถ้าเอาในแบบใน2 ปีนี้ค่ะอยากให้คนเห็นเราเป็นตัวอย่างที่ดีของสาวเพศ2เพราะนั้นแล้วหนูเริ่มแก่แล้วใน28แล้วกำลังเข้าวัย30เมื่อก่อนเราจะได้เตียงว่าแบบน้องนัดเดี๋ยวนี้ก็ทุกคนก็จะคุณแม่ก็จะลูกเจี๊ยบก็จะเข้ามาแล้วแบบคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราแบบเราจะแลกแต่ไปประมาณไม่ได้แล้วเราต้องแบบสร้างคอนเทนต์ที่มันสร้างสรรค์หน่อยหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าอันนี้มีความฝันอย่างนึงเราพูดต่อหน้าคนเป็นแร็กมืออาชีพฉันไม่อายจะบอกกับเพื่อนสนิทหรือแบบกลุ่มคนที่แบบรู้จัก Big Dream เนาะอย่าเพิ่งขำนะรู้สึกว่าอยากไปประกวดแร็กใช่อยากไปประกวดแร็กนะถ้ามีเวลาว่างก็จะแบบไปฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ไปฝึกเต้นฝึกโชว์ฝึกลิปซิงค์เพราะหนูรู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็อยากท้าทายตัวเองนี่เป็นความฝันระยะยาวเพราะว่าแร็กมันไม่จำกัดอายุถ้าประกวดนางงามกูอ่อมแล้วเนื้อกูแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าประกวดแร็กมันยังแบบยิ่งแก่ยิ่งมากประสบการณ์เก๋คือเรื่องแต่งหน้านี่คือไม่ต้องห่วงเลยจริงไหมล่ะแค่ว่าเราจะทำได้ไหมก้าวไปอีกขั้นเพราะเมื่อก่อนหนูหลุดจากนางงามมาเป็นบล็อกเกอร์จากบล็อกเกอร์แต่งแค่สวยๆมาเป็นแฟนตาซีทุกวันนี้เลยรู้สึกว่าอยากก้าวไปอีกสเต็ปเพราะรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่หนูอิ่มแล้วหยุดพัฒนาตัวเองนั่นคือหนูตายจากโลกไปแล้วนี่มีความคิดตัวเองนะช่วงนี้ที่ยังทำนั่นไม่ได้เพราะรู้สึกว่ามีอะไรท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆเลิศยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ดู Babyshan Beyond ค่ะวันนี้เจอกันนะคะแม่ไม่ขอบคุณผมเลยเหรอมารายการขอบคุณคุณเลยเหรอคัดสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำคัญมากๆคือต้องขอบคุณนัทธิสามณีค่ะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์ลืมต่อค่ะเข้าฝันเจ็บและขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ SOS และ W Hotel ค่ะที่สวยมากถูกต้องมันมีชื่อด้วยไม่ใช่แค่ W Hotel นะห้องชื่ออีวาวสวยมากห้องสวยมากอีวาวอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์อย่าลืมเข้ามาดูบ่อยๆค่ะใช่ป่ะถูกยังได้แม่และขอบคุณสปอนเซอร์ในอนาคตต่อไปที่จะเข้ามาไม่หยุดยั้งเลยค่ะขอบคุณค่ะต้องบทเรียนนะใช่
นี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม ห้องน้ำคุณหมอ อย่างเงี้ยถ่ายห้องน้ เขาแปลกเลย ำวีเตรียมกล้อง ฟันหักแล้วอ่ะ จริงเหรอ มันเหวี่ยงเข้าไปแรงเลย มันอาจจะตลกมาก อย่าเลย เป็นคอนเทนต์นาเนี่ย เออ อย่าเลย